ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะ2 อาทิตย์แล้วที่มีเหตุการณ์เป็ดไก่ของชาวบ้านล้มตายกันอย่างผิดธรรมชาติซึ่งผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ออกเดินทางสืบหาต้นตอร่วมกับชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวันในเวลาบ่ายแก่ๆวันนี้ก็เช่นกันผู้ใหญ่โอลุงพันธุ์กับชาวบ้านอีก2 คนได้ซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ที่เบื้องหน้าของพวกเขาเป็นบ้านไม้ยกสูงสภาพเก่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแน่ใจนะผู้ใหญ่ว่าจะใช่ยายนงข้าสืบมาได้สักพักแล้วไม่ผิดแน่เฮ้ยเงียบก่อนดูนั่นทันใดนั้นปรากฏร่างของยายนงเดินออกมาจากป่าในมือหิ้วไก่มา2 ตัวแกวิ่งเหยาะๆแลบลิ้นเลียปากก่อนจะขึ้นบันไดบ้านไปผู้ใหญ่โอ่งและพรรคพวกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ออกตามไปทันทีผู้ใหญ่โอ่งได้ผลักประตูบ้านเข้าไปก็พบกับยายนงกำลังนั่งกินไก่สดๆเลือดเต็มปากแกไม่รอช้ารีบยกปืนลูกซองขึ้นเล็งพร้อมกับที่พรรคพวกเดินเข้าไปล้อมตัวยายนงเอาไว้ยอมให้จับซะดีๆยายนงแล้วข้าจะสะกดวิญญาณปอบให้จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ซึ่งคำพูดของผู้ใหญ่ดูเหมือนยายนงแกจะไม่แยแสแกลุกพรวดขึ้นมาแล้วกระโจนไปตะปบลุงพันธุ์ทันทีลุงพันธุ์ถึงกับล้มตึงโดยที่มีร่างของยายนงคล่อมเอาไว้จังหวะนั้นยายนงได้ก้มกัดเข้าไปที่หัวไหล่ของลุงพันธุ์เต็มแรงโอ้ยลุงพันธุ์ได้รีบสลัดตัวพร้อมกับเหวี่ยงยายนงออกไปเต็มแรงจังหวะนั้นผู้ใหญ่โอ่งก็รีบบริกรรมคาถาก่อนจะเป่าพรวดไปที่ปืนแล้วยกขึ้นเล็งยิงใส่ยายนงทันทียายนงถึงกับหงายหลังนอนแน่นิ่งก่อนจะมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากปากของแกพวกเองคิดว่าข้าจะแตกสลายไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แล้วกลุ่มควันนั้นก็ได้ลอยออกจากหน้าต่างบ้านของยายนงไปในค่ำคืนอันเงียบสงัดขณะที่ลุงพันธุ์กำลังนอนหลับอยู่นานแกก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงควายที่เลี้ยงไว้ร้องแปลกๆแกรีบลงจากบ้านเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อมองไปที่คอกควายที่อยู่ไม่ไกลนักแกก็ถึงกับต้องอ้าปากค้างเงาร่างทะมึนหัวขาดมันกำลังลุกยืนขึ้นพร้อมกับสะพายย่ามมือข้างหนึ่งของมันเอื้อมไปคว้าหัวที่วางพาดไว้กับรั้วคอกควายก่อนที่มันจะเอาหัวนั้นมาวางไว้ที่คอส่วนมืออีกข้างก็ล้วงหยิบพวงไส้ออกมาจากย่ามก่อนจะมาป้อนใส่ปากเคี้ยวกินอย่างน่าสะอิดสะเอียนลุงพันธุ์ถึงกับหัวใจเต้นรัวแกค่อยๆฉากตัวหลบเข้าไปในพุ่มหญ้าสูงใช้เวลาเพียงไม่นานผีตนนั้นมันก็เดินหิ้วหัวออกมาใบหน้าที่ต้องแสงจันทร์นั้นทำให้ลุงพันธุ์รู้ได้ทันทีว่ามันคือใครรุ่งเช้าที่บ้านของผู้ใหญ่โอ่งผู้ใหญ่
เกิดเรื่องแล้ว ผู้ใหญ่โอ่งเดินออกมาจากบ้านพร้อมกับทิดมั่นผู้เป็นลูกชายก่อนจะพากันรีบลงบันไดมาหาลุงพันธุ์ที่มีสีหน้าไม่สู้ดีนักพี่หัวขาดกินเครื่องในงั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงกันวะก็มันเป็นไปแล้วข้าเห็นมากับตาป้าเราไปดูที่บ้านไอ้สังกันที่บ้านไอ้สังผู้ใหญ่โอ่งทิดมันและลุงพันธุ์ต่างช่วยกันตะโกนเรียกหาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนตาชูแกไม่อยู่บ้านหรอกผู้ใหญ่แต่กี้ฉันก็แวะมาหาทีนึงแล้วเรามาหาไอ้สังน่ะป้าดาเมื่อได้ยินอย่างนั้นป้าดาก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเห็นอีพิมพ์มันบอกว่าเมื่อวานตอนค่ำเห็นไอ้สังตกจากต้นมะพร้าวร่วงใส่รั้วสังกะสีจนคอขาดแต่พอไปดูที่รั้วก็ไม่เห็นจะมีใครเห็นมีแต่รอยเลือดหยดเป็นทางแต่อีพิมพ์นี่สิมันนอนจับไข่เพิ่มไม่ยอมหยุดเลยผู้ใหญ่โอ่งกับพวกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจรีบขอให้ป้าดาพาไปที่รั้วสังกะสีที่ว่านั่นทันทีเมื่อมาถึงยังรั้วก็พบเข้ากับรอยเลือดแต่ก็ไม่พบอะไรที่นอกเหนือไปกว่านั้นเอาไงดีผู้ใหญ่เอาอย่างนี้ละกันข้าจะไปบอกข่าวกับชาวบ้านให้ช่วยกันจับตาดูไอ้สังอีกแรงเราเองก็ยังไม่รู้อะไรที่แน่ชัดส่วนลุงพันธุ์กับไอ้ทิดมันช่วยกันตามหยดเลือดนี่ไปถ้ามีอะไรให้รีบมาส่งข่าวลุงพันธุ์มองเลือดที่หยดเป็นทางเข้าไปยังป่าลึกก่อนจะตอบตกลงกับผู้ใหญ่ตามนั้นลุงพันธุ์นี่เราตามรอยเลือดกันมาจะเย็นแล้วนะทำไมมันถึงเข้ามาลึกขนาดนี้แล้วข้าจะไปรู้ไหมล่ะก็ตามมาด้วยกันเฮ้ยไอ้ทิดมันดูนั่นข้างหน้ามีกระท่อมอยู่หลังนึงเมื่อทั้งสองมาถึงยังกระท่อมก็สังเกตเห็นรอยเท้าคนที่ยังใหม่อยู่บนพื้นมีรอยเลือดเลอะอยู่เล็กน้อยทั้งคู่จึงตัดสินใจพากันขึ้นไปบนกระท่อมยังไม่ทันที่จะได้สำรวจอะไรก็มีเสียงฝีเท้าเดินย่ำขึ้นบันไดมาลุงพันธุ์รีบกระชับปืนลูกซองไว้แน่นสายตาจ้องเขม็งไปที่หน้าห้องทั้งสองต่างยืนมองอ้าปากค้างมันเป็นร่างที่เต็มไปด้วยเลือดแต่ไม่มีหัวมันยืนจังก้าสะพายยามที่มีไส้ห้อยล่องแล่งโผล่ออกมาหลังจากประจันหน้ากันได้ไม่ทันไรร่างนั้นมันก็ได้หันหลังวิ่งออกจากกระท่อมไปมันไปแล้วใช่ไหมลุงตั้งสติไว้ไอ้ทิดมันเราต้องรีบไปบอกพ่อเองก่อนบัดนี้ดวงตะวันได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้วที่บ้านของผู้ใหญ่โอ่งตาชูพ่อของไอ้สังได้เดินมาพร้อมกับห่อผ้าเปื้อนเลือดแกวางห่อผ้านั้นไว้ที่แคร่ข้างบันไดก่อนจะตะโกนเรียกผู้ใหญ่โอ่งเมื่อผู้ใหญ่โอ่งลงมาจากบ้านแล้วมองเห็นห่อผ้าเปื้อนเลือดก็ตกใจหัวของไอ้สังผู้ใหญ่ข้าไปเจออยู่ที่กระท่อมกลางป่าอะไรนะหัวของไอ้สังเหรอตาชูใช่ผู้ใหญ่ข้าเห็นรอยเลือดก็เลยเดินตามไปจนมาเจอหัวไอ้สังอยู่ในกระท่อมกลางป่าโธ่ไอ้สังลูกพ่อใจเย็นๆก่อนนะตาชูแล้วร่างมันล่ะอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่เจอเลยพ่อผู้ใหญ่ข้าไม่รู้ว่าตัวศพมันไปอยู่ที่ไหนแต่แล้วทันใดนั้นก็มีร่างศพหัวขาดเดินออกมาจากทางหลังบ้านของผู้ใหญ่ตาชูที่เห็นแบบนั้น
แกก็ถึงกับสะดุ้งถอยหลัง จำข้าได้ไหม ไอ้ผู้ใหญ่โอม สิ้นคำพูดร่างปอบหัวขาดก็กระโจนหมายเข้าไปทำร้ายผู้ใหญ่ แต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่โอแกระวังตัวไว้อยู่แล้ว จึงได้ยิงปืนลูกซองสวนเปรี้ยงออกไปทันทีกระสุนปืนตรงเข้าไปที่หน้าอกในระยะประชิดจนร่างนั้นถึงกับผงาดแต่ทว่ามันกลับยิงกระโจนเข้าใส่ผู้ใหญ่อีกครั้งจนทำให้ผู้ใหญ่โอถึงกับหงายหลังล้มตึงโดยที่มีปอบหัวขาดนั่งคร่อมร่างใช้มือบีบคอเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดคมกระสุนเจาะเข้าไปที่ห่อผ้าเปื้อนเลือดจนหัวของไอ้สัตว์ตกลงมากองอยู่กับพื้นทันใดนั้นร่างของปอบหัวขาดก็ได้ล้มลงไปนอนอยู่ข้างผู้ใหญ่โอเร็วไอ้ทิดมันรีบเอาพระประยัดใส่ปากไอ้สังก่อนที่ไอ้ผีปอบมันจะหนีออกมาจากปากทิดมันไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่หัวของไอ้สังแล้วเอาพระที่แขวนคอออกมายัดเข้าไปในปากของไอ้สังครั้นปรากฏเสียงกรีดร้องของปอบยายแก่ร้องเสียงดังโหยหวนหัวของไอ้สังกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นไม่นานนักหัวนั้นก็ได้สลายหายไปหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างจบลงนับแต่นั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์ปอบออกมาอาละวาดอีกเลยติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องปอบหัวขาดหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ